ยังดีแต่สมบโนบริพุทธิสมผู้อาราธนาเจตบโนบริอ้าวตั้งใจฟังนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระมัชฌิมพระนวกะและสามเณรผู้มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่ในพระธรรมคำสอนของพระเจ้าทั้งหลายจะแสดงอะไรนะที่อนิจจาวัฏสังขาราอุปดาวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปัสสโมสุโขวันนี้จะพูดเรื่องหัวข้อธรรมที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้ว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปดาวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปัสสโมสุโขซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้ฟังอยู่เวลาคนตายเขาไปนิมนต์พระครูบาอาจารย์ผู้อาวุโสผู้มีคุณธรรมสูงไปชักอนิจจาให้กับผู้ตายพวกเราก็คงจะฟังไม่ออกวันนี้จึงจะแปลให้ฟังเดี๋ยวจะว่าสวดให้เฉพาะคนตายไม่ใช่สวดให้คนตายคนตายก็ฟังได้คนยังตายก็ฟังได้อนิจจาวัฏสังขาราอนิจจาก็คืออนิจจังไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่ใหม่ของเรานะสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั่งอยู่นี่นะไม่เที่ยงได้สังขารทั้งหลายทั้งปวงได้แก่รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่เนี่ยไม่เที่ยงหนอร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงหนอพระองค์ตรัสเอาไว้มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาผู้ใดมาระงับดับสังขารได้เป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคือเข้าสู่พระนิพพานฟังดูวันนี้ถ้าระงับดับสังขารในวันนี้ก็เห็นพระนิพพานทุกคนทุกท่านนะอยู่เนี่ยว่าได้ตั้งใจฟังไม่ให้หลับตาฟังตาต้องจ้องมาหาผู้เทศหูก็เอามาทางนี้ตาเอามาทางนี้มาฟังเอาความรู้นะเป็นสุตตมยปัญญาหรือเรียกว่าเป็นปริยัติฟังแล้วจำเอาแล้วจึงไปใคร่ควรพิจารณาจินตนาการดูอีกนะฟังซะก่อนตั้งใจฟังไม่ใช่หลับตาฟังไม่ใช่เข้าสมาธิฟัง
ให้มีสมาธิในการฟังสมาธิฟังไม่ใช่เข้าสมาธิฟังคนละเรื่องกันนะเข้าสมาธิฟังก็รับตาอยู่เนี่ยมันจะไปได้ฟังอะไรต้องจ้องมาหาผู้เทศท่านเทศว่าอย่างไรประโยคนี้ว่าอย่างไรต้องพิจารณาไปด้วยจึงจะเข้าใจไม่ได้เทศไปเรื่อยๆจะมีสนทนาถามกับคืนบ้างเพื่อปลุกประสาทจะได้รู้ว่าอันนั้นเป็นอันนั้นอันนี้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจให้ตั้งใจฟังอย่างนี้เด้อสังขารทั้งหลายทั้งปวงได้แก่ร่างกายและจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงหนอนะทำไมว่าไม่เที่ยงนั่งอยู่นี่เที่ยงอยู่ใช่ไหมไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดซึ่งเราตาเนื้อตาหนังเนื้อของหนังก็ไม่เห็นมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดวันตลอดคืนนะเนี่ยเข้าใจคำว่าสังขารไหมสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมที่นั่งอยู่เนี่ยรูปธรรมก็ได้แก่กายนามธรรมก็ได้คือใจมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมันเกิดมันดับอยู่นี่แหละสังขารเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสังขารแปลว่าสิ่งผสมปรุงแต่งกันขึ้นจึงเรียกว่าสังขารอะไรมาปรุงแต่งกันธาตุดินได้ยินไหมล่ะน้ำลมไฟอากาศธาตุทั้งห้านี้มาประกอบกันมารวมกันเข้าก้อนนี้จึงเรียกว่าสังขารเมื่อมันมารวมกันเข้าก็มีวิญญาณลงมาปฏิสนธิในครรภ์ของแม่มันรวมกันอยู่ในครรภ์ของแม่เริ่มต้นก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเจริญเติบโตมันก็คลอดออกมาเนี่ยสังขารก้อนนี้จะเรียกว่ากายกับใจได้ไหมดินน้ำลมไฟอากาศรวมกันเรียกว่ารูปธรรมหรือเรียกว่ากายเข้าใจไหมวิญญาณเรียกว่านามธรรมหรือเรียกว่าใจสังขารก้อนนี้จึงสมมติชื่อใหม่ว่ากายกับใจเข้าใจบ้างไหมล่ะต้องรู้จักถ้าไม่รู้จักอันนี้ประเทศไปไม่เข้าใจกายกับใจสมมติว่ารูปกับนามสมมติว่าขันธ์ห้าสมมติว่าขันธ์ห้าอันสังขารนี่เรียกขันธ์ห้าแทนได้ไหมเนี่ยไม่เข้าใจแล้วเพราะไม่ฟังเรียกขันธ์ห้าเรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมล่ะต้องเข้าใจถ้าไม่รู้จักขันธ์ห้าแล้วก็พูดไปไม่รู้เรื่องเลยล่ะกายกับใจเนี่ยเขาเรียกว่าขันธ์ห้าสังขารก้อนนี้เอามาแยกออกเป็นกายกับใจรูปธรรมนามธรรมหรือเรียกว่าขันธ์ห้านี่แหละขันธ์ห้ามีรู้จักสังขารหรือยังดินน้ำลมไฟอากาศสมมติว่าโอกาสโลกโอกาสโลกเคยได้ยินไหมล่ะโอกาสโลกวิญญาณลงมาอาศัยอยู่นี่เรียกว่าสัตว์โลก
ก้อนนี้บางทีพระพุทธองค์ก็สมมุติชื่อว่าโลกบางทีพระองค์ก็สมมติว่าก้อนสกลกายต้องมาทำความเข้าใจเรื่องสังขารให้เข้าใจสักก่อนก้อนสกลกายสากลมีเจ้าของไหมไม่มีเจ้าของดินก็ไม่มีเจ้าของน้ำลมไฟไม่มีเจ้าของเป็นของทั่วไปแต่มันรวมกันเข้าก็ตั้งชื่อว่ารูปกับนามว่ากายกับใจรูปธรรมนามธรรมว่าขันธ์ห้าในสมมติขันธ์ห้าจริงๆมีไหมล่ะทีนี้นะมีจริงไหมมีโดยสมมุติใช่ไหมล่ะรู้จักสมมุติไหมล่ะนี่ทำความรู้เท่าเข้าใจเรื่องสังขารถ้าไม่เข้าใจว่าสังขารเรียกก้อนสกลกายได้ไหมได้ไหมฟังออกไหมล่ะเรียกก้อนสกลกายได้ไหมเรียกขันธ์ห้าได้ไหมเรียกแทนขันธ์ห้าได้ไหมเนี่ยต้องเข้าใจทางนี้ได้ไหมล่ะขันธ์ห้ารู้จักขันธ์ห้าหรือยังรูปธรรมนามธรรมก้อนสกลกายเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเพราะพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากก้อนสกลกายกว้างศอกยาววาหนาคืบนี้ใน84,000พระธรรมขันธ์พระองค์ก็บัญญัติออกจากก้อนสกลกายนี้นะเมื่อย่อลงมาปฏิบัติก็เหลืออยู่3ขันธ์คือกายวาจาใจเท่านี้กายวาจาใจนี้ก็คือตัวเรานั่งอยู่นี่เองเข้าใจคำว่าสังขารหรือยังสังขารกับขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกันไหมก้อนสกลกายกับสังขารเป็นอันเดียวกันไหมโลกเป็นอันเดียวกันไหมขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกันไหมเข้าใจแล้วใช่ไหมเอาบัดจะเคลื่อนไปอีกนี่สังขารทำความเข้าใจให้รู้จักสังขารคืออะไรเรียกได้หลายอย่างทีนี้อุปทาวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงเสียก่อนเที่ยงไหมล่ะแต่ก่อนเป็นทารกเดี๋ยวนี้เป็นตาเป็นยายมันเที่ยงไหมมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้จึงไม่เที่ยงไม่เที่ยงอันนี้มองดูนอกคำว่าไม่เที่ยงเข้าไปลึกกว่านี้ยังมีอยู่ไม่เที่ยงคือมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั่นเองเพราะว่ามันมีความแก่ใช่ไหมเป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดานี่ทำไมถึงแก่เพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยงนี่แหละมันแก่ถ้ามันเที่ยงอยู่แก่ไหมก็เป็นทารกอยู่ตั้งแต่คลอดออกมาเดี๋ยวนี้มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแล้วนี่แหละเราก็เห็นว่ามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดวันมันแก่มันเจ็บมันตายนี่สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออันนี้ประโยคนี้ก็ตื้นตาเนื้อตาหนังมองเห็นลองไปดูประโยคต่อไปอุปทาวยธรรมมิโน
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาหมายถึงขันธ์ห้าจะเรียกขันธ์ห้าแทนสังขารนะเข้าใจไหมจะเรียกชื่อว่าขันธ์ห้านะทีนี้แต่ก่อนเรียกว่าสังขารผู้ใดละสังขารได้ก็เข้าสู่พระนิพพานถ้าละสังขารได้ละสังขารก็เท่ากับละขันธ์ห้านะก็อันเดียวกันนี่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับอยู่นี่แหละเราเห็นมันเกิดไม่ดับไหมล่ะอะไรคือขันธ์ห้าที่เนี่ยฟังให้เข้าใจนะกายภายในรูปภายในนั่งอยู่เนี่ยมันตาหูจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์รวมกันเข้าเรียกว่ารูปภายในเรียกว่ากายในได้ยินไหมล่ะเรียกว่าธรรมชาติภายในนี่มันจะเกิดขึ้นมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกมันก็ไปบอกวิญญาณคือใจก็เกิดเนี่ยเกิดรู้เกิดเห็นเกิดได้ยินขึ้นมานี่เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดได้ยินไหมล่ะรู้จักขันธ์ห้าหรือยังตาหูจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์กันรวมเข้าเป็นรูปธรรมหรือกายในได้ยินไหมตาก็เป็นกายหูก็เป็นกายมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็วิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สงเคราะห์เรียกว่านามเรียกว่าใจกายกับใจอิงอาศัยกันเกิดเข้าใจไหมล่ะกายกับใจเรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมเข้าใจไหมนี่คือขันธ์ห้าเกิดกับดับพร้อมกันแล้วนี่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเกิดแล้วอุปัชฌิตวานิโรธสันติแล้วว่าดับใช่ไหมล่ะเกิดแล้วดับไหมตาเห็นรูปเห็นแล้วดับไหมหูได้ยินเสียงดับไหมอันนี้เขาเรียกว่ามีขันธ์ห้าหรือสังขารมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดารู้จักธรรมดาไหมล่ะทีเนี้ยนี่แหละเกิดแล้วก็ดับรู้จักขันธ์ห้าหรือยังขันธ์ห้าตาก็คือกายหูจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์กันเรียกว่ารูปภายในหรือเรียกว่ากายได้ยินไหมรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์สงเคราะห์เรียกว่ารูปภายนอกรูปภายนอกกับรูปภายในกระทบกันมันก็ไปบอกวิญญาณไปบอกวิญญาณก็คือใจแต่เวลาตาเห็นรูปท่านว่าจักขู่วิญญาณเลยวิญญาณหูวิญญาณตาจมูกลิ้นกายใจสงเคราะห์เรียกว่าใจวิญญาณกับใจเรียกแทนกันได้ยินไหมล่ะวิญญาณกับใจเป็นอันเดียวกันไหม
เป็นอันเดียวกันไหมกายกับใจก็ร่วมกันทำงานเกิด3 อันประจวบกันเนี่ยเกิดผัสสะขึ้นก็เรียกว่าขันธ์5เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาไม่ใช่เกิดแบบที่ว่าทีแรกนะพอเข้าใจขันธ์5เกิดดับไหมนี่ไงฮะเข้าใจไหมขันธ์5เกิดแล้วก็ดับนี่มันเป็นอยู่อย่างนี้มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอะไรเกิดขึ้นฮะขันธ์5เกิดแล้วก็ดับอยู่พบแล้วพบเล่าพบเก่าพบใหม่นับได้ไหมวันนี้ตาเห็นรูปกี่ครั้งเห็นรูปอะไรบ้างฮะนี่พบ1พบ2พบ3หูได้ยินเสียงกี่ครั้งฮะจมูกได้กลิ่นกี่ครั้งวันนี้ลิ้นได้รสกี่ครั้งนี่แหละเรียกว่าขันธ์5เกิดกับดับพร้อมกันพบ1ตาเห็นรูปพบ1หูได้ยินเสียงพบที่2จมูกได้กลิ่นใช่ไหมได้ยินไหมอย่าซื่อบื้ออยู่นะต้องคิดไปด้วยฮะลิ้นได้รสนี่ขันธ์5เกิดกับดับพร้อมกันพบแล้วพบเล่าพบเก่าถ้าเห็นรูปคนเก่าก็เรียกว่าพบเก่าใช่ไหมล่ะพบใหม่อันไหนอันนั้นพบนับได้ไหมนับได้ไหมเกิดกี่พบแล้ววันนี้นี่เกิดแล้วก็หมุนไปเกิดแล้วก็หมุนไปเป็นวัฏฏะจัดจักวัฏฏจิตเป็นวัฏฏะสงสารอยู่นี่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเข้าใจไหมล่ะรู้จักมันเกิดไหมทีนี้แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาห้ามได้ไหมไม่ให้ตาเห็นรูปห้ามได้ไหมไม่ให้หูได้ยินเสียงฮะมันเกิดเองดับเองเพราะมันอยู่อย่างนี้วิญญาณหูวิญญาณตาก็ทำงานใจก็ทำงานกายกับใจก็ทำงานร่วมกันอย่างนี้อิงอาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอเนกอนันต์ภพเข้าใจไหมถ้าเป็นบุตุชนเมื่ออายตนะทั้ง3ประจวบกันรูปภายในคือเจ้าเข้าใจไหมรูปภายในนั่งอยู่เนี่ยรูปภายนอกตัวเราไปสังขารภายนอกตัวเราไปกระทบกันวิญญาณเกิดขึ้นเกิดแล้วก็ดับเรียกว่าขันธ์5เกิดดับพบแล้วพบเล่าพบกับพบใหม่ห้ามได้ไหมไม่ให้ความคิดเกิดขึ้นห้ามได้ไหมถ้าห้ามได้มันนั่งสมาธิมันก็สงบหมดตัวมันฟุ้งซ่านใช่ไหมล่ะห้ามไม่ได้มันคิดขึ้นมาเองของมันอารมณ์เก่าเนี่ยที่จิตจำได้ไหมรู้เอาไว้เนี่ยมันไหลออกมาจากใจก็เรียกว่ารูปภายนอกที่จำได้ไหมรู้เอาไว้ใจคือรูปมโนหาไทยวัตถุคือรูปภายในใจมโนวิญญาณรู้ขึ้น3 อันก็เรียกว่าคิดความคิดเกิดขึ้นทีนี้หากมันเกิดอย่างนี้แล้วปุถุชนผู้ไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามาก่อนก็หลงว่าขันธ์5เป็นเราเป็นขันธ์5ขันธ์5มีอยู่ในเรา
เรามีอยู่ในขันธ์ห้าใช่ไหมใช่ไหมนั่งอยู่นี่เป็นเราไหมน่ะฮะเป็นไหมไม่เป็นโอ้นี่แหละไม่ได้ยินอ่าเราต้องมารู้เท่าเข้าใจในก้อนสกลกายนี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงเป็นเราโดยสมมุติเข้าใจไหมก้อนสกลกายหรือสังขารนี่เขามาสมมุติว่ารูปธรรมนามธรรมมาสมมุติว่าขันธ์ห้ามาสมมุติว่าอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราก็มาถือตามสมมุติใช่ไหมก็เลยหลงสมมุตินี่เป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดขันธ์ห้าจริงๆมีไหมฮะมีไหมตอบฮะมีโดยสมมติได้ยินไหมสมมุติจริงหรือไม่จริงฮะมีจริงไหมทีนี้ไม่มีจริงไม่จริงจริงโดยสมมุติเอามาสมมุติเรียกกันในสังคมเฉยๆขันธ์ห้าจริงๆมีไหมฮะนั่นแหละไม่มีจึงเรียกว่าฟังเทศฟังธรรมนะถ้าไม่เข้าใจก็ฟังไปแล้วก็ซื่อบื้ออยู่กับหลับตาฟังสัตว์บุคคลตัวตนมีอยู่ไหมมีไหมอยู่ในเนี่ยมีโดยต้องเข้าใจนะถ้าเป็นโลกเขาสมมุติขึ้นมาพูดกันก็มีเข้าใจไหมถ้าพูดตามธรรมมีไหมไม่มีปรมัตถธรรมจริงโดยสมมุติคนก็มีขันธ์ห้าก็มีโดยสมมุติถ้าถึงปรมัตถธรรมธรรมชาติล้วนๆมีไหมไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราต้องรู้จักอันหนึ่งจริงโดยสมมุติจริงโดยบัญญัติถึงขั้นปรมัตถธรรมมีเราไหมอะไรอยู่ในนี้ฮะไม่มีแต่ธรรมชาติเท่านั้นนี่เวลาเข้าใจไหมล่ะทีนี้เรามีไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีไหมขันธ์ห้ามีไหมอัตตาตัวตนมีไหมไม่มีนี่ข้าเป็นผู้ถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็ละมิจฉาทิฏฐิได้ละความเห็นผิดได้แต่ก่อนเราเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นคนเป็นเราเป็นเขาใช่ไหมเดี๋ยวนี้สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีอยู่ในขันธ์ห้าไหมมีไหมยังไม่เข้าใจเหรอมีไหมมีโดยสมมุติเข้าใจไหมท่านนั้นรู้จักสมมุติไหมสมมุติเป็นความจริงหรือไม่จริงสมมุติขึ้นมาพูดกันเฉยๆถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเราละมิจฉาทิฏฐิละสักกายทิฏฐิได้เท่านั้นเองละมิจฉาทิฏฐิได้ละความเห็นผิดได้แต่ก่อนเราเห็นผิดเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราใช่ไหมเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นคนเป็นเราเป็นเขาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ขันธ์ห้าเป็นเราไหมเป็นสัตว์เป็นคนตัวตนจริงไหมไม่มีอันนี้จึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิมันก็คู่กันอยู่อย่างนี้ เมื่อดับมิจฉาทิฏฐิได้สัมมาทิฏฐิไม่ได้ซื้อยากไม่ได้ขอยากไม่ต้องไปอ่านหนังสือเลยใช่ไหมเรามีไหมเรามีไหมเราจริงๆมีไหมมีโดยสมมติสัตว์บุคคลมีจริงไหมมีโดยสมมตินี่เวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ขึ้นปุถุชนจึงหลงว่ายังไงเราเห็นใช่ไหมเราได้ยินเราได้กลิ่นเราได้รสถ้าเป็นปุถุชนถ้าละสักกายทิฏฐิได้แล้วเขาเรียกว่าอริยชนคือพระโสดาบันพอเข้าใจไหมจะเป็นได้ไหมสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีไหมอยู่ในเนี่ยไม่มีก็เราก็ละมิจฉาทิฏฐิได้ละสักกายทิฏฐิได้ใจอะไรเขาสมมติเฉยๆใจมีไหมล่ะขันธ์ห้าไม่มีใจมันก็อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศรวมกันเขาเรียกว่ารูปธรรมเป็นธรรมชาติวิญญาณเรียกว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมมันก็อาศัยอยู่ในนี้เขาเรียกว่าขันธ์ห้าสมมุติเราอยากสมมุติไหมล่ะถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราใจจะเป็นเราไหมใจนามธรรมจะเป็นเราไหมฟังให้มันออกอันนี้แหละมันจะบรรลุคนก็มาถือเอาใจเป็นเราอยู่นี่แหละถ้าขันธ์ห้าไม่เป็นเราขันธ์ห้าคือกายกับนี่แหละมิจฉาทิฏฐิเขาเรียกว่าผีบ้าเห็นผิดขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะทีนี้กายเป็นเราไหมใจเป็นเราไหมถ้าไม่ไล่อย่างนี้มันไม่เข้าใจเป็นไหมล่ะทีนี้นี่ละมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดได้ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแต่ก่อนเราสงสัยว่าสัตว์บุคคลตัวตนมีอยู่ในนี้เขาเรียกว่าวิจิกิจฉานี่เราละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัฒปรมาได้เราก็บรรลุเป็นโสดาบันได้ยินไหมล่ะได้เป็นหรือยังมีไหมสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในนี้มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดก็ดับไปมีไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีเรามีเขาไหมพระโสดาบันแล้วเป็นอริยบุคคลแล้วเวลาเขาด่ามาพระโสดาบันอารมณ์เป็นยังไงมีอารมณ์ไหมถูกเราไหมมันถูกอะไรมันถูกอะไรไม่ถูกเรามันถูกธรรมชาติก้อนธาตุก้อนธรรมมีเราไหมล่ะนี่เขาเรียกว่าอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบันละมิจฉาทิฏฐิได้ละได้หรือยังอนุโมทนาสาธุเท่านี้แหละพระโสดาบันเขาไม่ได้เป็นยากอะไรเลยคนไม่ฟังมันคงเป็นไม่ได้ขันธ์ห้าเป็นเราไหม
เราเป็นขันธ์ห้าไหมขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหมเรามีอยู่ในขันธ์ห้าไหมนี่ก็ละสักกายทิฏฐิได้สักกายทิฏฐิหมายถึงสังขารก้อนนี้เองหมายถึงก้อนสกุลกายก้อนนี้นี่เข้ามาแยกเป็นกายกับใจเข้าใจไหมกายกับใจเขาก็ตั้งชื่อว่าสมมุติว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าเขาก็มาสมมุติว่าเราใช่ไหมล่ะขันธ์ห้าเป็นเราไหมล่ะฮะเป็นไหมตอบแรงๆโอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตปรมาสได้ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเข้าใจบ้างไหมล่ะได้เป็นหรือยังพระโสดาบันฮะฆ่าอะไรฆ่ามิจฉาทิฏฐิเด็กสัตว์บุคคลมีอยู่เหรอฮะฮะอยู่ไหนถามตายเราดูเป็นคนไหมมึงเป็นคนไหมถามเจ้าของเราเป็นคนไหมใช่ไหมล่ะมันตอบว่าอย่างไงมันว่าอย่างไงฮะมันจะตอบว่าอย่างไงใจมันก็ตอบว่าเราฮะมันก็ตอบว่ายังเป็นไม่ได้ประจักษ์แก่ใจว่ามันไม่ใช่เราอ้าวสมมุติอันนี้ก็ไม่รู้จักสมมุติไม่รู้จักสมมุติเลยเขาสมมุติว่าเราเฉยๆเราจริงๆมีไหมล่ะนี่กลายเป็นเราไงล่ะทีนี้นี่ความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นกายสักแต่ว่าดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเข้าสักแต่ว่าเขาตั้งชื่อสมมุติว่ากายได้ยินไหมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไหมนะไม่ใช่นี่เวลาตอบว่าไม่ใช่ เวลาเขาด่ามาถูกเราไหมล่ะถ้าเป็นปุถุชนมันก็ถูกอยู่ถ้าเป็นโอ้ยต้องไปฝึกสติได้ยินได้ฟังแล้วต้องไปฝึกสตินะพระโสดาบันอย่างนี้ก็เรียกว่าบรรลุเป็นพระโสดาบันเข้าใจบ้างไหมล่ะที่นี่นี่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับเข้าใจไหมขันธ์ห้าคืออะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่ารูปภายในมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เรียกว่ารูปภายนอกแล้วก็วิญญาณหูวิญญาณตาก็รู้ขึ้นวิญญาณหูวิญญาณตาจมูกลิ้นกายใจก็สงเคราะห์เรียกว่าใจหรือเรียกว่านามธรรมนี่ขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรมท่านก็เรียกว่าสมมุติว่าขันธ์ห้าได้ยินไหมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาได้ยินไหมล่ะเนี่ยพอเข้าใจไหมคำว่าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วมันดับไหมดับไปเป็นธรรมดาเห็นไหมเห็นมันเกิดมันดับไหมทีนี้ฮะขันธ์ห้าเกิดพบแล้วพบเล่าตลอดวันแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดานี่แหละพระอัยยาโกณทัญญาดวงตาเห็นธรรมว่ายังจินจิสมุทยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาได้ยินไหมเนี่ยสิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดาเข้าใจบ้างไหมน้อง
อะไรเกิดสังขารเกิดขันธ์ห้าเกิดใช่ไหมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้แล้วดับไปเป็นธรรมดาก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมเห็นธรรมดาหรือยังที่ไหนฮะเห็นหรือยังดวงตาเห็นธรรมหรือยังก็ได้เป็นพระโสดาบันประเภทที่สองขึ้นมานี่แหละเขาว่าดวงตาเห็นธรรมเห็นหรือยังนี่แหละเห็นขันธ์ห้าสิ่งที่ตาเห็นรูปสิ่งที่หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นก็คือขันธ์ห้าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วดับไปเป็นธรรมดาก็เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นมาเหมือนพระอาญาโกณทัญญะเคยอ่านเจอไหมล่ะท่านได้เป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลกเรานั่งอยู่นี่ก็ได้เป็นพระอริยสงฆ์ขึ้นมาทันทีได้เป็นไหมล่ะทีนี้อนุโมทนาสาธุแหมดวงตาเห็นธรรมหมดเลยเก่งใช่ไหมโยมเก่งมากเลยพูดไม่ได้เป็นพระโสดาบันแล้วขึ้นมาสูงออกกว่านี้พระโสดาบันประเภทนี้เกิด2 ชาติ3 ชาติดวงตาเห็นธรรมก็เข้าสู่พระนิพพานในภายภาคหน้าส่วนประเภทสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยละมิจฉาทิฏฐิได้มาเกิดชาติสุดท้ายเข้าสู่พระนิพพานเลยง่ายไหมล่ะเนี่ยเรามีไหมละมิจฉาทิฏฐิแต่ก่อนเราหลงว่าก้อนสกลกายเนี่ยเป็นสัตว์เป็นคนเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นเราเป็นเขาไหมอะไรนั่นนี่ฮะเป็นไหมมันเป็นอะไรก้อนธรรมชาติดินน้ำลมไฟมารวมกันเฉยๆเข้าใจไหมล่ะเป็นเราไหมเป็นสัตว์เป็นคนไหมเราก็ละสักยทิฏฐิละวิจิกิจฉาความสงสัยได้สัตว์บุคคลไม่มีอยู่ในนี้เราก็เป็นพระโสดาบันประเภทสุดท้ายนี่ประเภทสุดท้ายสูงกว่าประเภทเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้ในดวงตาเห็นธรรมอันนี้สูงขึ้นมาอีกเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสมีเราไหมอะไรอยู่ในนี้ใช่เราเห็นไหมนี่พระโสดาบันองค์นี้เก่งขนาดนี้มีคนเห็นไหมมีคนเห็นไหมไม่มีปากเลยถ้าไม่มีจะบอกอีกเทศเอาจนคนเข้าใจหน่อยไม่ใช่มาเทศเล่นๆมีคนไหมอะไรอย่างนี้เราเห็นรูปใช่ไหมปุถุชนเขาไม่ได้ฟังก็หลงว่าเราเห็นรูปเราได้ยินเสียงถ้าผู้ได้ยินอย่างนี้ใช่เราเห็นรูปไหมใช่เราได้ยินเสียงไหมใช่เราคิดไหมนั่นขันธ์ห้ามันทำงานร่วมกันกายกับใจทำงานร่วมกันเกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้มีสัตว์บุคคลไหมล่ะใช่เราเห็นเราได้ยินไหมนี่พระโสดาบันเนี่ยเวลาเขาด่าถูกเราไหมจะโกรธไหมพระโสดาบันความโกรธเท่าภูเขาลดลงมาอยู่เท่ากำปั้นหรือไม่มีเลยไม่โกรธเลยเพราะอะไรเมตตาสงสารว่าโอ้ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยแม่เอ๋ยเจ้าไม่เคยได้ยินหลวงตาสิริเทศหรือใช่ไหม
เราเรามีไหมล่ะเขามีไหมนี่โอปานิยโกถ้าเราไม่มีเขามีไหมผู้ด่ามีไหมผู้ถูกด่ามีไหมศูนย์บวกศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์มีคนโกรธไหมมีแต่เมตตาสงสารสงสารว่าเขาไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงสงสารเมตตาขึ้นเข้าใจไหมล่ะได้เป็นแล้วพระโสดาบันประเภทสุดท้ายเนี่ยมันจะมาลบล้างกันนะเมื่อตาเห็นรูปต่อไปเราก็อบรมบ่มอินทรีย์รู้จักอินทรีย์ไหมอินทรีย์คืออะไรอินทรีย์ทั้งหกอินทรีย์นกอินทรีย์อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูปได้ยินไหมหูเป็นใหญ่ในการได้ยินไหมล่ะทางนั้นไม่ให้หลับตาฟัง จ้องมาเลยหูเป็นใหญ่ในการจมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นนี่อินทรีย์ทั้งหกยกเอาใจไว้ก่อนนี่ส่วนใจมันรู้ทั้งอดีตและปัจจุบันอนาคตส่วน5 อย่างเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายมันรู้ได้เฉพาะปัจจุบันได้ยินไหมถ้ามันกระทบกันเมื่อไหร่มันจึงเกิดส่วนใจนี่เกิดผ่านไปแล้วมันก็จำเอาไว้ไม่รู้ให้จึงยกเอาไว้เอาใจไว้ก่อนนี่อบรมบ่มอินทรีย์เมื่อตาคือกายในใช่ไหมคือรูปภายในมันไปกระทบกับรูปภายนอกเนี่ยมันก็ไปบอกใจก็รู้ว่าเห็นอันนั้นอันนี้ขึ้นมาเห็นอย่าด่วนว่าเราเห็นเอาตั้งใจฟังนะวันนี้ได้เป็นพระโสดาบันฟังดีๆได้เป็นพระอรหันต์เห็นใช่เราเห็นไหมตอบมีเราไหมในนั้นมีเราไหมอย่าด่วนว่าเราเห็นใครเห็นรูปธรรมนามธรรมตาคือรูปธรรมวิญญาณตาคือนามธรรมคือใจกายกับใจอิงอาศัยกันเกิดแล้วดับมีสัตว์คนไหมล่ะนั่นน่ะอย่าด่วนว่าเราเห็นไม่ใช่เราเห็นได้ยินไหมนี่เมื่อกระทบกันเห็นอย่าด่วนว่าเราเห็นนะอย่างพระองค์แสดงให้พาหิยะเคยได้ยินเรื่องพาหิยะไหมเคยได้ยินพาหิยะนี่ไปดักทางพระองค์เสด็จพิขาจารย์ไปถามเรื่องพระนิพพานพระเจ้าข้าพระนิพพานคืออะไรพระเจ้าข้าเราพิขาจารย์เสด็จบิณฑบาตอยู่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดทำก็ไปดักหน้าพายะก็ตั้งจิตตั้งใจให้มีสมาธิครั้งที่สองท่านก็ว่ายังไม่ใช่เวลาแสดงธรรมไปพายะว่าดักหน้าท่านก็มองเห็นจิตพายะพอจะหลุดพ้นได้เป็นพระอรหันต์ได้ท่านจึงบอก
มองเห็นภายในแล้วจิตมันตั้งใจฟังเหมือนกับเราตั้งใจฟังหลวงตาฟังแล้วเนี่ยรู้บรรลุเลยนะไม่ใช่ของเล่นๆนะเห็นสักแต่ว่าเห็นนักอาริยะนี่มีคนเห็นไหมใช่เราเห็นไหมได้ยินสักแต่ได้ยินทราบทางจมูกได้กลิ่นลิ้นในรสโผฏฐัพพะสักแต่ว่าทราบคิดสักแต่ว่าคิดทำจิตให้นิ่งว่างเป็นกลางอยู่ไม่ใช่เราเห็นไม่ใช่คิดเราคิดเหตุเพียงเท่านี้เรียกว่าพระนิพพานได้ยินไหมนะอยู่ไกลไหมพระนิพพานฮะอยู่ไกลไหมแค่เรื่องถึงนั่นถ้าละสักยะทิฏฐิได้แล้วเห็นมีคนเห็นไหมล่ะมีคนเห็นไหมมีเราไหมอยู่ในแน่เขาสมมติว่าเราจริงๆไม่มีไม่ใช่เราเห็นไม่ใช่เราได้ยินจิตก็ไม่เสวยอารมณ์จิตไม่เสวยอารมณ์เวทนาก็ไม่เกิดเวทนาก็ดับเย็นก็เป็นพระนิพพานเท่านั้นเองสักแต่ว่าได้ยินไหมล่ะอันนี้มาถึงไหนแล้วมีความเกิดขึ้นเข้าใจไหมล่ะเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดาเข้าใจไหมเห็นขันธ์ห้าเกิดดับหรือยังนี่ถ้าใครอยากเก่งก็ให้พิจารณาอยู่อย่างนี้ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนเมื่ออายตนะรู้จักอายตนะไหมภายในคือต่อพร้อมกันตาอันนี้อายตนะภายในกระทบกับอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสกระทบกันให้เธอมีสติสัมปชัญญะอยู่ให้ฝึกสติอย่าด่วนว่าเราเห็นอย่าด่วนว่าเราได้ยินเข้าใจไหมอยู่อย่างนี้ทั้งกลางวันกลางคืนท่านกระทบเมื่อไหร่ต้องบอกเราเห็นใช่ไหมเราได้ยินใช่ไหมเรามีอยู่หรือใช่ไหมถ้าฝึกอยู่อย่างนี้ขันธ์ห้าเกิดดับให้เฉยไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในนี้ฝึกสติอย่างนี้เมื่ออายตนะภายนอกภายในกระทบกันฝึกเพื่ออะไรฝึกสติฝึกจิตอยู่นี้เพื่อเพื่ออะไรมาปฏิบัติธรรมเมื่อจิตฝึกสติฝึกจิตอยู่อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์เข้าใจไหมอารมณ์ยินดียินร้ายหรือโลภโกรธหลงเนี่ยไม่มีเราเห็นไม่มีเราได้ยินหลงว่าเราได้ยินใช่ไหมล่ะฝึกสติอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดเวทนาไม่ให้เกิดอารมณ์เวทนาดับเย็นก็เป็นพระนิพพานเท่านั้นเองง่ายไหมล่ะพระนิพพานอันนี้ก็พูดเรื่องเกิดแล้วก็ดับโอ้มันไปหลายแล้วเพื่อน1 ชั่วโมงจะต่อเวลาอยู่มันหมดเวลาได้หรออยากฟังยังไงล่ะเอาทั้งนั้นนะไม่พูดไม่อยากฟังแล้วเบื่อแล้วฟังยังไหมล่ะฟังอยู่นี่อันนี้ก็เกิดแล้วก็ดับไปอุปทาวยธรรมิโนอุปจิตวานิรุสันติ
เตสังวูปัสสโมสุโขอันสุดท้ายนะเมื่อผู้ใดมาระงับดับสังขารได้มาระงับดับขันธ์ห้าอันเดียวกันไหมดับขันธ์ห้าได้เป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานอยากเห็นไหมล่ะพระนิพพานนี่เนี่ยฮะแหมเทศวันเดียวถึงพระนิพพานชั่วโมงกะว่าจะเทศชั่วโมงครึ่งนะกลัวเรายังไม่เข้าใจถ้าเทศสั้นๆนี่ทีนี้เตสังแปลว่าดับแปลว่าตัดมาระงับดับสังขารได้ดับขันธ์ห้าได้เป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคืออะไรคือพระนิพพานใครระงับดับสังขารได้ดับขันธ์ห้าได้ก็เข้าสู่พระนิพพานเมื่อกี้ดับอายตนะภายในภายนอกกระทบกันนี่แหละรู้ว่าสังขารมีไหมล่ะขันธ์ห้ามีไหมเกิดแล้วก็ดับเท่านั้นไม่มีอะไรนี่อันเดียวกันนะแต่อันนี้ยกคำพูดขึ้นมาสูงกว่านี้อีกการที่จะระงับดับสังขารได้ดับขันธ์ห้าได้ต้องดับด้วยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเคยได้ยินไหมสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเมื่อกี้ปัญญาอันที่แรกเห็นถูกต้องพระโสดาบันละมิจฉาทิฏฐิได้สัมมาทิฏฐิขั้นพระโสดาบันเพราะอย่างไรสัมมาทิฏฐิไม่หลายขั้นนะขั้นแรกที่สุดคือเห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงขั้นที่สองเห็นว่าสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้าขั้นที่สามนี่ขั้นที่สามตั้งใจฟังดีๆนะเนี่ยดับด้วยสัมมาทิฏฐิดับด้วยปัญญาปัญญาคือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องใช่ไหมความเห็นจริงความเห็นถูกต้องเห็นว่านี่คือทุกข์ได้ยินไหมล่ะนี่คือเหตุเกิดแห่งทุกข์อยู่นี่หมดนี่คือนิโรธความดับทุกข์นี่คือมรรคแปดก็อยู่นี่ศีลสมาธิปัญญาก็ในสมองเรานี่ใช่ไหมที่อื่นไม่ใช่ไงดับด้วยอริยสัจสี่เห็นอริยสัจสี่จึงจะดับได้อันพวกนั้นดับตื่นไปยังไม่หมดดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ยังไม่สิ้นเชิงอยากดับยังไม่หมดที่บอกเมื่อกี้พอมาถึงอันนี้ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิงดับยังไงทีนี้ดับด้วยอริยสัจสี่ว่านี่คือทุกข์เอาอย่างไรล่ะทำไมยังว่าทุกข์นั่งอยู่เนี่ยสมุทัยก็อันเดียวกันทุกข์อันใดสมุทัยก็อันนั้นสมุทัยอันใดนิโรธก็อันนั้นนิโรธอันใดมรรคก็อันนั้นอันเดียวกันเรามาดับด้วยอริยสัจสี่เห็นขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่นี่ขันธ์ห้านั่งอยู่นี่ได้ยินไหมฟังให้ดีนะรู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสามในพระธรรมจักรพระพุทธองค์จึงแสดงธรรมจักรนี่นะกายกับใจนี่คือรูปธรรมนามธรรมมันหมุนเกิดดับอยู่นี่เข้าใจไหมล่ะตาเห็นรูปก็หมุนไปจมูกได้ยินลิ้นในรสหมุนเหมือนกงจักรวันหนึ่ง
มันหมุนอยู่นี่จึงก็ทำมาจากเห็นขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่เห็นไหมมือเนี่ยเห็นไหมตาหรือมองไปทางไหนมานั่งอยู่นี่เป็นคิดถึงหลานมันจะเลยรู้เรื่องอย่างไงโอ้ยนี่นิ้วนี้อันนี้เป็นธรรมะจักอันนี้เป็นอริยสัจสี่ในพระพุทธรูปที่พระองค์ปางแสดงปฐมเทศนาได้ยินไหมเนี่ยนิ้วนี้ก็หมุนธรรมะอันสามอันนี้ก็ญาณอันนี้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคโลกขันธ์ห้าด้วยได้ยินไหมด้วยในโลกขันธ์ห้าด้วยไม่ได้ยินเองรู้ขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่เห็นไหมเนี่ยอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสามพระองค์จึงตรัสรู้ยืนยันว่าพระองค์ตรัสรู้ได้สี่รอบสามอันนี่3 4 12พระองค์จึงยืนยันว่าตรัสรู้ได้นี่อันเป็นพระอรหันต์เข้าใจไหมอริยมีสัจสี่ทุกข์ไล่ไปสมุทัยนิโรธมรรคนี่ทุกข์นี่สัมมาทิฏฐิขั้นสุดท้ายความเห็นชอบความเห็นตรงความเห็นถูกต้องเห็นว่าทุกข์อันนี้คือทุกข์นี่คือทุกข์ได้ยินไหมทุกพระองค์หมายเอาอะไรเป็นทุกข์เอาชาติชรามรณะเป็นทุกข์ฟังออกไหมฮะชาติคืออะไรฮะอะไรเกิดฟังให้ดีชาติหมายถึงภาษาบาลีหมายถึงเกิดชราหมายถึงแก่มรณะหมายถึงตายแล้วว่าอันนี้นะนี่คือทุกข์ได้ยินไหมนะขันธ์ห้าเนี่ยเกิดแก่ตายอยู่ตลอดวันตลอดคืนพระองค์หมายเอาอันนี้เป็นทุกข์ในอริยสัจสี่ได้ยินหรือยังชัดแจ้งไหมนี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยอันเดียวกันนี่คือนิโรธนี่คือมรรคเข้าใจไหมล่ะนี่คือทุกข์นี่นั่งอยู่เนี่ยกองทุกข์ก้อนทุกข์คือขันธ์ห้าเข้าใจบ้างไหมล่ะมันถึงไม่ทุกข์มันถึงเรียกว่าทุกข์มันเกิดตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงขันธ์ห้าก็เกิดใช่ไหมรู้จักไหมภาษาบาลีเรียกว่าชาติพอเกิดขึ้นมันแก่ไหมฮะมันดับไหมนี่ง่ายไหมล่ะติอีดังดุขังอริยสัจจันติเมภิกขเวนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกข์คืออริยสัจจริงสัจจะคือความจริงขันธ์ห้ามันเกิดแล้วดับไหมนี่คือสัจจะคือความจริงเกิดแล้วก็แก่ตายพระองค์จึงชาติชรามรณะเข้าใจไหมฮะหมายถึงชาติคือขันธ์ห้ามันเกิดยังไงตากระทบกับรูปวิญญาณเกิดขึ้นก็เรียกว่าเกิดขันธ์ห้าเกิดแล้วดับไหมดับกับตายอันเดียวกันเกิดแล้วก็แก่ตายนี่แหละพระองค์ว่าชาติชรามรณะช
าติปีดุกขาเคยได้ยินไหมแม่ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปีดุกขาแม่ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปีดุกขังแม่ความตายก็เป็นทุกข์อริยสัจจังนี่สัจจะคือความจริงเข้าใจไหมล่ะนี่เลยทุกข์คืออริยสัจจริงได้ยินหรือยังพระองค์จึงหมายถึงชาติชรามรณะหมายถึงทุกข์คนไปลงไปใหม่หมายถึงทุกข์ทุกข์นี้มันก็เกิดเองดับเองอยู่อย่างนี้เหตุเกิดแห่งทุกข์ก็อาศัยสมุทัยสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์เคยได้ยินไหมล่ะสมุทัยท่านหมายเอาอะไรทุกข์เข้าใจแล้วนะหมายถึงเอาชาติอะไรอีกมรณะสามอย่างนี้คือทุกข์ในอริยสัจสี่สมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ก็คือพระองค์ก็มาเอาอันเก่านี่นะทุกข์อันใดสมุทัยก็อันนั้นสมุทัยก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นชาติเป็นชรามรณะเข้าใจไหมตัวเองคือใครไม่รู้จักว่าตัวของตัวเป็นชาติชรามรณะตัวเองคือใครตัวเองก็คือขันธ์ห้าเนี่ยเข้าใจไหมล่ะไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเกิดแต่ก่อนถ้าไม่เทศน์ให้ฟังรู้ไหมล่ะไม่รู้ว่าตัวเองเกิดไม่รู้ว่าตัวเองแก่ไม่รู้ตัวเองตายนี่คือสมุทัยฟังออกไหมแต่ก่อนรู้ว่าเจ้าของเกิดไหมตัวเองเกิดไหมตอนนี้รู้จักตัวเองเกิดไหมตายเห็นรูปก็เกิดหูได้ยินเสียงเราก็เกิดจมูกนี่สิ่งนี้สิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเข้าใจไหมล่ะดับไปเป็นธรรมดานี่สมุทัยไม่รู้ว่าตัวของตัวเกิดตัวของตัวชรามรณะเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมไปเห็นแต่เขาเกิดภายนอกหรือเราเกิดในอดีตเนี่ยเกิดในอดีตแล้วก็มาเห็นเขาแก่แล้วเขาตายหลังค่อมหลังงอในที่สุดก็ตายในอนาคตไม่เห็นตัวของตัวเองเกิดเขาอย่างไรเนี่ยเรียกว่าสมุทัยเห็นหรือยังเห็นตัวของตัวเองเกิดหรือยังเข้าใจไหมล่ะตัวของตัวคือใครขันธ์ห้าเกิดชาติคือเกิดชรามรณะมันเป็นอยู่อย่างนี้อันเกิดในอดีตนั้นภพชาติในอดีตเกิดในอดีตนั้นหมายถึงสัญญาอารมณ์สัญญาเก่าที่โลกเขาตั้งสมมุติขึ้นมาเรียกกันว่าเกิดตั้งแต่อดีตเข้าใจไหมเรียกว่าแก่ตายก็เป็นอนาคตไปเห็นแต่เขาหัวงอกหลังค่อมหนังงอแข้งขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แก่แล้วก็ชราเนี่ยแก่แล้วก็ตายเข้าโลงในที่สุดอันนี้เป็นสมุทัยไปเห็นแต่ความเกิดความแก่ความตายภายนอกได้ยินไหมจึงเป็นสิ่งที่ควรละได้ไหมล่ะเกิดนี่มันเป็นสัญญาโลกเขาตั้งสัญญาแก่เจ็บตายเป็นสัญญาในอดีตที่โลกเขาพูดขึ้นมาใช้เป็นคำพูดสมมุติขึ้นมาเฉยๆเป็นสัญญาโลกในอดีตสังขารโลกความคิดเรื่อง
นี่มาถือเอาว่าเราเกิดก็ดับไปนี่สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละได้ยินไหมล่ะละได้ไหมล่ะเกิดในอดีตแก่ตายในอนาคตเป็นเรื่องสมมุติบัญญัติเฉยๆสัญญาอารมณ์เขาตั้งขึ้นมาพูดเฉยๆเนี่ยทีนี้เมื่อละอันนี้เลยสังขารโลกความปรุงแต่งของโลกเรื่องของโลกก็ดับไปดับได้ไหมละสมุทัยได้ไหมเกิดในอดีตอันนี้เป็นสัญญาเขาตั้งขึ้นมาไปเห็นแต่เขาเกิดในอดีตเราเกิดในอดีตรอดท้องแม่มาไปเห็นแต่คนเขาแก่เขาตายในอนาคตนี่เป็นเรื่องของภายนอกเข้าใจไหมเป็นสิ่งที่ควรละมีสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละเราละได้แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้เกิดในอดีตเป็นสมมุติบัญญัติตายแก่ตายในอนาคตเขาสมมุติบัญญัติขึ้นมาพูดเป็นเรื่องนอกตัวอันนี้เรียกว่าสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละออกบางออกได้เมื่อบางออกได้ก็เหลือตั้งแต่ชาติชรามรณะที่เป็นปัจจุบันอยู่ใช่ไหมนี่ชาติของเราตายลูกก็เกิดหูได้ยินเสียงเกิดแล้วก็แก่ตายอยู่อันนี้เป็นนิโรธเมื่อละสมุทัยออกนิโรธก็เกิดขึ้นมาเราก็เห็นความเกิดแก่ตายเป็นปัจจุบันอยู่นี่ท่านให้กำหนดรู้อย่างนี้นี่นิโรธคือละสมุทัยได้เขาเรียกว่านิโรธนิโรธก็มารู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้านี่เองว่ามันเกิดมันดับเป็นอยู่อย่างนี้เป็นความจริงเห็นความจริงเห็นขันธ์ห้าเห็นธรรมในธรรมเห็นขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างนี้เป็นอริยสัจจริงท่านเห็นความจริงในความจริงเห็นความจริงตามความเป็นจริงเคยเห็นยังไงเห็นว่าขันธ์ห้ามันเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดวันตลอดคืนได้ยินไหมชาติชรามรณะอยู่อย่างนี้ขันธ์ห้าเกิดแล้วดับท่านก็เห็นสิ่งได้เกิดสิ่งนั้นต้องดับนี่คือทุกข์เข้าใจไหมล่ะเห็นทุกข์ขึ้นมาสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นต้องเป็นไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นต้องเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานั่งอยู่ไหนเราก็เห็นเป็นอนัตตาเห็นเป็นอนัตตาเห็นขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรมชาติชรามรณะเกิดดับอย่างนี้เช่นนี้เองหมุนเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมถ้าเห็นรูปก็หมุนไปอันนั้นหมุนไปเหมือนธรรมะจักรเหมือนกงจักรเรียกว่าธรรมะหมุนเหมือนกงจักรเกิดดับเกิดดับเกิดดับนี่ให้พิจารณาดูอันนี้คือทุกข์เนี่ยทุกข์มันเกิดมันดับอยู่อย่างนี้คือทุกข์หมุนเป็นวัฏสงสารท่านจึงให้กำหนดรู้อยู่อย่างนี้เพื่อจะละสมุทัยแล้วจะเกิดนิโรธดับรู้แจ้งซึ่งทุกข์รู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าได้ก็เข้าสู่พระนิพพานดับสังขารกับขันธ์ห้าอันเดียวกันไหมเมื่อเราเห็นอย่างนี้ก็เห็นขันธ์ห้าเกิดดับมันเที่ยงไหมล่ะอนิจจังเห็นทุกขังอนัตตาเราจึงเกิดเบื่อหน่ายในทุกข์ในวัฏสงสาร
เห็นภัยเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสารว่าไม่มีอะไรไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลมันเกิดเองดับเองอยู่อย่างนี้หมุนพบแล้วพบเล่าอยู่นี่เป็นวัฏสงสารอย่างนี้เราจึงเบื่อหน่ายนิพพิทาเบื่อหน่ายคลายความยินดีจึงสลัดขันธ์ห้าทิ้งไปกับอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ดับด้วยอริยสัจสี่เห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสามญาณที่หนึ่งเรียกว่าสัจจญาณเคยได้ยินไหมล่ะขันธ์ห้ามันเกิดดับอยู่อย่างนี้นี่ทุกข์คืออริยสัจจริงมันเกิดมันดับเองเป็นความจริงอย่างนี้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้นี่กำหนดรู้แล้วเรารู้แล้วนี่ญาณที่สามสัจจะอริยสัจจริงนี่ขันธ์ห้าเกิดดับอยู่อย่างนี้เป็นอริยสัจจริงเรียกว่าสัจจญาณเป็นจิตที่ควรกำหนดรู้เรียกว่าจิตญาณเราได้รู้แล้วเรียกว่ากัตตญาณนี่ญาณสามพระองค์จึงแสดงให้เราเห็นอย่างนี้ในพระพุทธรูปแสดงปฐมเทศนาเคยเห็นไหมนี่ทำอยู่อย่างนี้นี่คือทุกข์นี่คือเหตุเกิดแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือแนวทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เราเห็นด้วยสัจจญาณจิตญาณกัตตญาณ12 รอบพระองค์จึงยืนยันว่าพระองค์ดับทุกข์ได้แล้วเราดับได้หรือยังยืนยันว่าดับแล้วเนี่ยไม่อยู่ที่อื่นนะนี่มันไม่อยู่ที่อื่นอยู่ใกล้ๆนี่เองพระนิพพานละสังขารดับสังขารได้แล้วดับขันธ์ห้าได้แล้วก็เข้าสู่พระนิพพานโลกบังธรรมอารมณ์บังจิตวิมุตติสมมุติบังวิมุตติขันธ์ห้าบังพระนิพพานขันธ์ห้ามันมีอยู่4 ขันธ์นะฟังให้ออกนะขันธ์หนึ่งเรียกว่าขันธ์กามโลกนั่งอยู่ในขันธ์ที่สองเรียกว่าขันธ์ละเอียดลงไปคือลมหายใจขันธ์ที่สามคือรูปพรหมคือสมถะคือรูปพรหมอรูปพรหมนี่มันซ้อนกันอยู่อย่างนี้ขันธ์ที่หนึ่งขันธ์หยาบเรียกว่าขันธ์กามโลกตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงขันธ์ที่สองคือขันธ์ละเอียดคือลมหายใจขันธ์ที่สามคือรูปฌานขันธ์ที่สี่คืออรูปฌานขันธ์ห้าขันธ์มันซ้อนกันอย่างนี้เราไม่รู้ข้าอะไรมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอยู่ในเรามีในขันธ์ห้าก็เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าเป็นสังโยชน์ดึงลัดไม่ให้เราเข้าสู่พระนิพพานเห็นขันธ์ห้าเป็นตนเห็นตนเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้าไม่ในตนมีในขันธ์ห้านี่ขันธ์กามโลกเข้าใจไหมล่ะขันธ์ห้าเป็นตนไหมล่ะทีนี้อันที่สองเห็นลมหายใจลมหายใจคือรูปธรรมคือกายในรูปธรรมจิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่านามธรรมเข้าใจไหมล่ะรูปธรรมนามธรรมให้ทำความเข้าใจว่ากายในคือลมหายใจจิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่าใจกายกับใจเรียกว่า
วิญคือลมญาณคือผู้รู้นี่เวลาลมหายใจเข้าก็เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดได้ยินไหมล่ะเวลาออกมาก็เรียกว่าตายนี่ขันธ์ละเอียดก็เกิดตายอย่างนี้เกิดตายเกิดตายมันมาทิ้งซากศพไว้ขนาดหนึ่งเรียกว่าขันนิกามรณะตายแบบอุปิดวันหนึ่งเราเกิดเราตายกี่ครั้งฮะนับได้ไหมเกิดดับเกิดดับอยู่นี่เห็นขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่มันก็มีเท่านี้ถ้าใครมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ภายในคือวิญญาณเป็นเราเป็นวิญญาณมายึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้าเป็นตนเป็นขันธ์ห้าก็ละมิจฉาทิฏฐิไม่ได้อันนี้ก็ขันธ์ละเอียดไปติดอยู่ในรูปฌานก็เหมือนกันรูปฌานแม้แต่พระบรมครูของพระพุทธเจ้าของเราก็ไปติดอยู่ฌานใช่ไหมจึงไปเกิดอยู่พรหมโลกเห็นฌานเป็นตนอีกฌานก็คือขันธ์ห้าขันธ์สุขุมขันธ์ปณิเห็นฌานเป็นตนเห็นตนเป็นฌานเห็นฌานมีอยู่ในตนมีในฌานอย่างละสี่ก็คือขันธ์ห้านั่นเองเป็นตนจึงไปเกิดอยู่พรหมโลกได้ยินไหมล่ะต้องมาละพวกนี้ให้ได้เห็นฌานสมาบัติ8หรือเห็นรูปฌานรูปฌานเป็นตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ญาณเหมือนเห็นขันธ์หยาบนี่นะเป็นอนิจจังไหมล่ะเกิดดับอยู่ในขันธ์ดับขันธ์ละเอียดก็เหมือนกันเกิดดับเกิดดับพระองค์ตรัสรู้ตรงนี้วันนี้ก็พูดเรื่องอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งปวงได้แก่รูปธรรมนามธรรมกายกับใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงหนอเข้าใจหรือยังเที่ยงไหมล่ะมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดารู้จักมันเกิดไหมทีนี้สังขารมันเกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาอุปทาวยธรรมวิโนมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรธสันติและก็ดับไปเป็นธรรมดาก็คือขันธ์ห้านี่แหละพอเข้าใจไหมเกิดเห็นขันธ์ห้าเกิดหรือยังรู้จักหรือยังเกิดแล้วดับไหมดับไปเป็นธรรมดามันเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดวันตลอดคืนมีสัตว์บุคคลมีเรามีเขาไหมล่ะนี่ไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นจะเป็นทุกข์ไหมทุกข์ไหมถ้าใครเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราก็ไปยึดมั่นเราก็เป็นทุกข์ถ้าขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติจะเป็นทุกข์ไหมมันเกิดเองดับเองแบบนั้นนี่แหละเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดาเตสังโฆปัสสโมสุโขเมื่อผู้ใดมาระงับดับสังขารได้ดับขันธ์ห้าได้เป็นสุขอย่างยิ่งคือเข้าสู่พระนิพพานพระนิพพานตั้งแต่ยังไม่ตายนะไม่ใช่ตายแล้วพระองค์ละสังขารได้ตั้งแต่ปีไหน6 ปีดิละสังขารได้เข้าสู่พระนิพพานพระองค์ยังไปสอนโลกสอนคนอยู่สอนอริยสัจสี่นี่นะละสังขารด้วยอริยสัจสี่เข้าใจไหมล่ะเที่ยวประกาศอริยสัจสี่อย่างนั้น45 ปีไม่ใช่ละสังขารได้พระองค์ไปพระนิพพานไปตั้งแต่ยังไม่ตายเขาเรียกว่านิพพานดี
เมื่อธาตุแตกขันธ์ดับก็เรียกว่านิพพานเราก็ได้เหมือนกันละสังขารได้เหมือนกันถ้าละสังขารได้ก็เข้าสู่พระนิพพานจึงเรียกว่าโลกบังธรรมอารมณ์บังจิตสมมุติบังวิมุตติเห็นไหมล่ะเราเนี่ยบังวิมุตติเรามีไหมเราก็สมมุติเฉยๆมันแค่บังถ้าเอาเราออกก็เห็นวิมุตติขึ้นมาในนี่ไม่มีอะไรสัตว์บุคคลไม่มีเราไม่มีก็สมมุติมันบังวิมุตติขันธ์ห้ามันบังพระนิพพานเอาไว้นี่การแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นสมควรว่าพอดีแล้วหมดเวลาผู้ฟังไม่รู้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจผู้เทศเข้าใจอยู่ผู้ฟังจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหนอเข้าใจบ้างไหมล่ะได้เป็นพระโสดาบันหรือยังสาธุแรงๆโอ้ยให้เทวดาได้ยินหน่อยแหมได้เป็นพระโสดาบันหมดเลยสาธุอีกแรงๆโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะมาเทศชั่วโมงเสร็จคนบรรลุเป็นพระโสดาบันวันนี้ก็ไม่มีอะไรหลังจากเสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าไปวัดอโศการามพรุ่งนี้เขาก็นิมนต์เป็นวันอาทิตย์ว่างั้นนะนิมนต์แสดงธรรมตอนเที่ยงนี่ไม่มีอะไรจึงขออำนวยอวยชัยให้พวกเราทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรมไม่รู้คำในหนทางให้มีอายุวันโนสุขังพลังอิชิตังปฏิตังตุมหังชิปะเมวัสมิจฉตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขังภาลัง